ในการวาดสีน้ำจะมีอุปกรณ์สำคัญอยู่3อย่างก็คือกระดาษสีแล้วก็ผู้กันซึ่งผู้กันมันมีเรื่องราวในตัวของมันเองเยอะมากวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวเหล่านั้นกันเพื่อให้แต่ละคนสามารถเลือกซื้อเลือกใช้ให้เหมาะสมกับเทคนิคของตัวเองกับพื้นที่ทำงานของตัวเองได้นะครับก็อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงก็คือหน้าที่ของผู้กันในงานสีน้ำก่อนมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมก็เพิ่งมาค้นพบตอนที่วาดสีน้ำมาสักพักใหญ่ๆหน้าที่ของผู้กันในงานสีน้ำก็คือเป็นอุปกรณ์ที่พาสีไปเจอกับน้ำบนกระดาษจะไม่ใช่การระบายเป็นหลักหลังจากที่ผมเรียนรู้แล้วว่าสีน้ำเราจะต้องทำงานกับความไม่แน่นอนซึ่งมันเป็นแก่นมันเป็นธรรมชาติของสีน้ำแล้วผมก็เลยลองนึกย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ว่ามันเพราะอะไรนะที่ทำให้เราวาดสีน้ำไม่ค่อยสนุกแล้วก็บางครั้งเวลาเราใช้สีนั้นๆทำไมมันถึงไม่เห็นคุณสมบัติที่สีนั้นๆมีพอนึกย้อนกลับไปหนึ่งในปัจจัยก็คือการที่ผมใช้ผู้กันไประบายเป็นหลักนะครับผมเน้นตรงนี้ว่าการระบายมันไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่ว่าการระบายวงเล็บมันคือการที่เราเข้าไปควบคุมสีน้ำนะครับบางคนใช้การระบายเป็นหลักมันก็หมายถึงว่าเราเข้าไปควบคุมสีน้ำเป็นหลักเราก็จะค่อยๆห่างค่อยๆมีระยะห่างกับคุณสมบัติที่แท้จริงของสีน้ำหนึ่งในนั้นก็คือความโปร่งใสยิ่งไปกว่านั้นก็คือสีบางตัวมันจะมีคุณสมบัติที่พิเศษยกตัวอย่างเช่นบางสีมีตะกอนบ้างบางสีมีความทึบความโปร่งที่แตกต่างกันผมเคยลองเอาสีที่มันมีตะกอนแล้วผมก็ระบายย้ำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆมันไม่มีทางเห็นตะกอนพวกนั้นเลยครับมันจะขึ้นเป็นแบบเหมือนน้ำโคลนอันเนี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องแรกที่ผมอยากจะเล่าก็คือผู้กันทำหน้าที่หลักๆก็คือพาสีไปเจอกับน้ำบนกระดาษที่เหลือมันเป็นปรากฏการณ์ความงามของสีน้ำซึ่งมันก็คือความไม่แน่นอนเราควบคุมเท่าที่จำเป็นนะครับอันนี้คืออย่างแรกที่ผมอยากจะเน้นย้ำเพราะว่ามันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผมไม่สามารถเรียนรู้คุณค่าที่แท้จริงของสีน้ำได้ถัดมาก็จะเป็นความแตกต่างของผู้กันสีน้ำกับผู้กันของสีประเภทอื่นๆนะครับโดยที่คาแรคเตอร์ของสีแต่ละประเภทมันจะมีไม่เหมือนกันอย่างสีน้ำมันก็จะมีความอ่อนนุ่มมันก็จะมีความโปร่งมีความเบาสีอะคริลิกก็จะมีน้ำหนักมีเนื้อขึ้นมาหน่อยสีน้ำมันอันนี้ก็จะมีบอดี้ที่ค่อนข้างแน่นผู้กันมันทำหน้าที่พาสีไปเจอกับเซอร์เฟซนั้นๆนะครับดังนั้นคนออกแบบผู้กันให้มันเหมาะสมกับสีแต่ละประเภทมันก็ต้องออกแบบตามธรรมชาติของสีประเภทนั้นๆอย่างผู้กันสีน้ำมันขนส่วนใหญ่มันก็จะมีความจะค่อนข้างสติฟหน่อยจะค่อนข้างเฟิร์มเพราะว่ามันจะได้ควักสีได้เช่นกันกับสีอะคริลิกมันก็จะมีขนที่อ่อนนุ่มลงมาหน่อยนะครับหรือบางครั้งในบางกรณีเราก็สามารถใช้ผู้กันสีน้ำมันกับสีอะคริลิกทดแทนกันได้เพราะว่าลักษณะธรรมชาติของสี2ประเภทนี้มันมีบอดี้พอสมควรนะครับซึ่งมันก็จะแตกต่างกับผู้กันสีน้ำเพราะว่าสีน้ำมันเป็นสีที่น้ำหนักเบามันเป็นสีที่โปร่งเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วขนผู้กันสีน้ำครับมันก็จะเป็นขนที่ค่อนข้างอ่อนนุ่มแน่นอนแหละมันก็จะมีขนบางประเภทยกตัวอย่างเช่นขนสังเคราะห์ที่มันมี stiffness ที่ค่อนข้างสูงหน่อยมันก็สามารถเอาไปใช้ทดแทนกับสีอะคริลิกได้หรือว่าบางทีบางคนใช้สีอะคริลิกที่ค่อนข้างจางผสมน้ำเยอะๆก็อาจจะใช้ผู้กันขนสังเคราะห์ของสีน้ำเข้าไปใช้ได้เช่นเดียวกันแต่ว่ายังไงก็ตามเบื้องต้นผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ผู้กันของแต่ละสีมาผสมกันนะครับโดยเฉพาะผู้กันสีน้ำแล้วเอาไปใช้ในสีประเภทอื่นๆเพราะว่าอย่างลองจินตนาการดูว่าถ้าเราเอาผู้กันขนสัตว์ของเราไปวาดสีอะคริลิกแล้ววันนั้นล้างไม่ค่อยสะอาดลืมสีมันก็จะแห้งคาอยู่ที่ผู้กันแล้วผู้กันมันก็จะเสียนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่เล่าให้เห็นภาพว่าเราไม่ควรใช้ผู้กันสลับประเภทกันนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วขนผู้กันสีน้ำมักจะมีความอ่อนนุ่มกว่าขนผู้กันประเภทอื่นๆนะครับหลังจากเราเรียนรู้ธรรมชาติของขนผู้กันแล้วเราจะมาพูดถึง
สรีระของมันบ้างนะครับซึ่งผู้กันน่ะมันก็จะมีสรีระในแต่ละส่วนที่มันทำหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้สามารถอ้างอิงไปที่ผู้กันทั้งสีอะคริลิกแล้วก็สีน้ำมันได้เช่นเดียวกันนะครับจากที่ผมไปหาข้อมูลมาผมจำแนกเป็น3ส่วนหลักๆส่วนแรกก็คือส่วนขนช่วงตรงนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นปลอกหุ้มซึ่งส่วนปลอกหุ้มตรงนี้อันนี้ในรายละเอียดนะผู้กันตะวันตกกับผู้กันตะวันออกมันอาจจะไม่เหมือนกันส่วนใหญ่ผู้กันตะวันตกจะมีปลอกหุ้มตรงนี้แต่ว่าบางครั้งผู้กันทางตะวันออกทางประเทศทางแถบเอเชียเขาจะไม่มีเปลือกหุ้มนะครับส่วนที่3ก็คือเป็น handle หรือว่าส่วนที่เราเอาไว้จับนะครับทีนี้ส่วนนี้ผมนึกได้พอดีจะสังเกตว่าผู้กันสีน้ำส่วนใหญ่ handle จะมีลักษณะที่สั้นแต่ต่างกับผู้กันประเภทเอาไว้ใช้เขียนสีอะคริลิกหรือว่าสีน้ำมันกลุ่มประเภทพวกนั้นด้ามตรงนี้จะยาวมากนะครับเหตุผลเพราะว่ามันเกี่ยวกับระยะการทำงานในการวาดสีน้ำมาส่วนใหญ่ขนาดมันจะไม่ได้ใหญ่ในระดับแบบ2เมตร3เมตรเพราะมันเป็นข้อจำกัดของขนาดของกระดาษที่ผลิตออกมาแต่ว่าถ้าเป็นงานประเภทสีอะคริลิกหรือสีน้ำมันบางทีมันใหญ่แบบ3เมตรขึ้นไปก็มีนะครับซึ่งพอมันมีระยะที่ใหญ่แบบนั้นแล้วถ้าเราเอาเฟรมผ้าใบวางบนโต๊ะมันจะเกิดเหตุการณ์ที่เรามองด้านบนของผู้กันเป็นแบบ perspective หมายถึงว่าด้านบนสัดส่วนมันจะเพี้ยนมันจะเล็กกว่าความเป็นจริงนะครับมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ศิลปินหลายๆคนเขาก็เอาแคนวาสเหล่านั้นวางตั้งแล้วก็ยืนทำงานเขาก็ยืดแขนไปแบบนี้พอขนาดมันใหญ่เขาก็จะต้องเห็นภาพรวมเหมือนกันนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่หลายๆคนศิลปินหลายๆคนที่ทำงานในขนาดที่ใหญ่ครับเขาก็จะถอยออกมาแล้วก็ยื่นแปลงมาวาดแบบนี้เพื่อที่เขาจะได้เห็นภาพรวมนะครับแต่ว่าสำหรับงานสีน้ำแล้วส่วนใหญ่งานมันจะไม่ได้มีลักษณะขนาดที่ใหญ่มากขนาดนั้นเราก็มักจะวางบนโต๊ะทำงานนะครับประกอบกับว่าสีน้ำมันทำงานกับน้ำเนาะแล้วน้ำมันก็จะไปข้องเกี่ยวกับแรงดึงดูดองศาการเอียงของกระดาษของเรามันก็จะมีผลการไหลของสีน้ำเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วการวาดสีน้ำมักจะวาดอยู่บนโต๊ะพอมันวาดอยู่บนโต๊ะระยะในการทำงานของเรามันก็จะไม่ได้ไกลเท่ากับพวกแคนวาสแบบนั้นนะครับด้ามตรงนี้มันก็เลยไม่จำเป็นจะต้องยาวมากนะครับอันนี้เป็นส่วนของด้ามซึ่งอีกส่วนหนึ่งอีกรายละเอียดหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตัวด้ามแบบนี้จากที่ผมสังเกตนะผู้กันของกลุ่มประเภทตะวันตกแถบยุโรปในตัวด้ามเขาจะให้ข้อมูลมานะครับซึ่งจากที่ผมสังเกตก็จะมีขนาดตัวเลขขนาดของผู้กันถัดมาก็จะเป็นแบรนด์นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์หรือว่ารุ่นของแบรนด์นั้นๆแล้วก็ตรงใกล้ๆกับปลายหรือว่าข้อมูลชุดแบบท้ายๆครับอันนี้ก็จะเป็นตัวบอกประเภทของขนอย่างด้ามที่ผมถืออยู่อันนี้มันเขียนว่าปฏิกรีนะครับอันนี้มันเป็นภาษาฝรั่งเศสมันแปลว่ากระรอกตัวเล็กๆขนสีเทาๆนะครับซึ่งพอเราเห็นคำนี้เราก็จะบอกได้เลยว่าอ๋อขนด้ามนี้นะผู้กันด้ามนี้มันเป็นขนกระรอกนะครับส่วนรายละเอียดตำแหน่งอื่นๆอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตที่เขาจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับถัดมาหลังจาก handle ตรงนี้แล้วก็จะเป็นส่วนปลอกนะครับส่วนปลอกทำหน้าที่มัดรวมขนของผู้กันเอาไว้ให้มันแน่นแล้วก็ไม่หลุดออกในภายใต้ปลอกตรงนี้ครับมันก็จะมีการเอาเชือกมามัดหรือว่าวิธีการผลิตของบางยี่ห้อเขาก็จะใช้กาวหรือว่าใช้ทั้งกาวทั้งเชือกมัดรวมกันเพื่อให้ได้ฟังก์ชันในการมัดรวมขนให้มันแน่นนะครับไม่งั้นถ้ามันไม่แน่นแล้วเวลาเราใช้งานขนมันก็จะหลุดออกประเทศทางยุโรปเขาก็ใช้วัสดุที่เป็นโลหะหุ้มเอาไว้อีกทีแล้วก็ใช้เครื่องจักรกดรัดเข้าไปอีกทีนึงเพื่อเพิ่มความแน่นตรงนี้ยังไงก็ตามส่วนปลอกหุ้มที่เป็นโลหะแบบนี้ผมไม่ค่อยเห็นในผู้กันตะวันออกนะครับอย่างอันนี้จะเป็นผู้กันคาลิกราฟีด้ามก็จะเป็นไม้แล้วก็จะไม่มีส่วนปลอกหุ้มที่เป็นโลหะตรงนี้เรียกว่าส่วนปลอกหุ้มตรงนี้มันเป็นเทคนิคที่แต่ละชาติแต่ละประเทศมีไม่เหมือนกันแต่ว่า
ส่วนตรงรอยต่อระหว่าง handle หรือว่าด้ามจับกับตัวขนฟังก์ชันตรงนี้คือจะต้องมัดรวมขนให้แน่นนะครับส่วนถัดมาแน่นอนส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับการวาดสีน้ำก็คือส่วนขนตรงนี้นะครับซึ่งผู้กันอย่างที่ผมเกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่ามันคืออุปกรณ์ที่พาสีไปเจอกับน้ำอันนี้ปริมาณน้ำหรือแม้กระทั่งฝีแปรงของเราที่ใช้ระบายมันจะมีตัวแปรเกี่ยวกับขนตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นความกว้างของขนหรือว่าความหนาของขนปลายของขนก็ตามซึ่งส่วนนี้มันจะมีผลต่อการอมน้ำมันจะมีผลต่อการเอาไปวาดหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสรีระของผู้กันหนึ่งด้ามว่ามันประกอบไปด้วยส่วนอะไรบ้างเรื่องถัดมาจะเป็นประเภทของผู้กันสีน้ำจากประสบการณ์ของผมเองผมใช้วิธีการแบ่ง2วิธีการแรกก็คือแบ่งตามทรงของผู้กันวิธีการที่2ก็คือแบ่งตามประเภทของขนเราเริ่มกันที่วิธีแรกกันก่อนนะครับซึ่งการแบ่งตามประเภททรงของผู้กันจะแบ่งได้2ประเภทหลักๆก็คือหัวแบนกับหัวกลมนะครับวิธีการใช้งานหลักๆก็คือเราทำงานกับสีน้ำเนาะน้ำมีบทบาทตลอดเวลาน้ำระเหยตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานในพื้นที่ที่ใหญ่เราควรจะใช้ผู้กันที่มีหน้าสัมผัสที่กว้างอย่างผู้กันแบนแบบนี้แต่กลับกันถ้าเราทำงานในพื้นที่ที่เล็กต้องลงรายละเอียดเราก็ควรจะเลือกใช้ผู้กันหัวกลมที่มันมีหน้าสัมผัสกับกระดาษน้อยกว่านะครับอันนี้คือแนวคิดคร่าวๆในการเลือกประเภทขนแบนกับขนกลมในการใช้งานซึ่งในรายละเอียดผู้กันขนแบนมันก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีกเพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานที่มันเฉพาะมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นอันนี้เป็นผู้กันญี่ปุ่นเรียกว่าผู้กันฮาคินะครับซึ่งข้อดีของมันก็คือมันมีขนาดที่กว้างด้ามเป็นด้ามไม้มันมีน้ำหนักที่เบาแล้วโวลูมของขนมันค่อนข้างหนาประเภทนี้มันเหมาะกับการลงแบ็กกราวด์หรือว่าใช้น้ำเยอะๆนะครับเพราะว่าความหนาของขนแบบนี้มันอมน้ำได้เยอะประกอบกับว่าขนาดมันกว้างด้วยนะครับหรือทางแถบยุโรปมันก็มีเหมือนกันอย่างเป็นผู้กันแบนอย่างนี้นะครับแต่ว่าวอลลุ่มขนตรงนี้มันจะไม่ได้หนาเท่าผู้กันฮาคิของญี่ปุ่นเราก็สามารถเลือกใช้งานตามความเหมาะสมตามเทคนิคเราใช้น้ำเยอะแค่ไหนใช้น้ำน้อยแค่ไหนนะครับจะมีผู้กันอีกทรงหนึ่งที่มันแยกย่อยลงไปอีกก็คือฟิลเบิร์ตนะครับซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันยังอยู่ในกลุ่มของผู้กันแบนนะแต่ว่ามันมีการดัดโค้งตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นฝีแปรงมันก็จะมีรายละเอียดที่มันแตกต่างกันไปภาษาไทยเรียกผู้กันทรงนี้เรียกว่าผู้กันลิ้นแมวมันมีลักษณะลิ้นคล้ายๆลิ้นแมวนะครับแล้วก็จะมีผู้กันที่มันเหมือนเป็นผู้กันผสมนะครับอย่างอันนี้เป็นผู้กันแบนแล้วก็มีการตัดเฉียงแบบนี้นะครับข้อดีของมันก็คือถ้าเราอยากจะระบายแบบเรียบๆในพื้นที่ในวงกว้างหน่อยเราก็จะมีหน้าสัมผัสที่มันกว้างแบบนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าพอระบายไปแล้วมันเจอบางมุมที่มันเป็นซอกเป็นมุมเข้ามาเราสามารถบิดผู้กันเพื่อให้ผู้กันใช้มุมของมันในการวาดเพื่อให้มันเข้าถึงซอกมุมหรือรายละเอียดเหล่านั้นได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่มันที่แต่ละผู้ผลิตเขาออกแบบมาเพื่อให้มันเหมาะสมกับการใช้งานที่มันเฉพาะมากขึ้นนะครับสำหรับผู้กันกลมก็เช่นกันอย่างผู้กันกลมแบบนี้ก็จะเป็นทรงม็อบนะครับเป็นผู้กันทรงแบบอ้วนๆหน่อยตรงกลางมันจะอ้วนๆหน่อยข้อดีของมันก็คือมันอมน้ำเยอะเพราะว่าส่วนตรงกลางมันอ้วนนะครับมันก็จะมีพื้นที่ในการเก็บน้ำได้มากขึ้นทีนี้ผมหยิบอันนี้ขึ้นมาอันนี้มันเป็นผู้กันขนม็อบเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีการผลิตในส่วนปลอกหุ้มตรงนี้ที่มันเฉพาะมากขึ้นเป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเผื่อใครมีอยู่ที่บ้านหรือว่าจะไปซื้อใช้เพิ่มเติมนะครับอันเนี้ยเป็นยี่ห้อของราฟาเอลซึ่งถ้าใครชอบผู้กันม็อบนะผมแนะนำมากๆมันจะมี2ยี่ห้อที่ผมลองใช้แล้วมันเป็นคุณภาพแบบต้นๆเลยนะครับก็จะมีราฟาเอลกับของเอสโกดาสำหรับราฟาเอลเขาจะใช้ปลอกหุ้มตรงนี้เป็นหนังสัตว์หุ้มแล้วก็ใช้ลวดขันเข้าไปนะครับเพื่อให้มันแน่นจะเล่าเป็นประสบการณ์ก็คือตอนเด็กๆกับผมไม่รู้แล้วเคยซื้อมาครับด้วยการใช้งานที่ไม่ค่อยระมัดระวัง
ผมไปโดนขอบของกระบอกล้างน้ำแล้วมันไปคลายลวดตรงนี้นะครับทีนี้ผู้กันเสียเลยเพราะว่าความแน่นมันน้อยลงแล้วต่อให้ผมใช้ครีมขันให้มันแน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้มันก็ไม่แน่นเหมือนเดิมแล้วขนมันก็จะค่อยๆร่วงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีผู้กันม็อบแบบนี้แล้วมีปลอกหุ้มเป็นลวดเป็นมัดลวดแบบนี้ครับให้ระวังบริเวณลวดตรงนี้นิดนึงอันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเสริมให้นะครับนี่กลับมาเรื่องของผู้กันกลมกันบ้างอย่างอันนี้เป็นผู้กันทรงม็อบแล้วมันก็จะมีผู้กันที่ผมใช้เป็นประจำก็คือเป็นผู้กันแบบคาลิกราฟีนะครับซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบมากๆเลยเพราะว่ามันมีความ unpredictable สูงมากๆนะครับบางทีแบบเรากดไปขนมันแตกบ้างแล้วมันจะให้ร่องรอยที่มันเป็นธรรมชาติประกอบกับว่ามันถูกออกแบบมาให้เขียนอักษรจีนหรือว่าอักษรพวกตัวคันจิอะไรพวกนี้ผมเคยไปเรียนมาเหมือนกันมัน philosophical มากๆแล้วในเชิงเทคนิคครับเราก็จะจุ่มหมึกครั้งเดียวเลยแล้วก็วาดหรือจุ่มหมึกให้น้อยครั้งให้ได้มากที่สุดแต่ว่าถ้าใครไปสังเกตตัวอักษรจีนเหล่านั้นนะครับมันจะมีแต่ละส่วนที่มันไม่เหมือนกันบางเส้นหนาหน่อยบางเส้นแบบเล็กนิดเดียวเลยนะครับเพราะฉะนั้นผู้กันคาลิกราฟีแบบนี้มันถูกออกแบบมาให้อุ้มน้ำหรือหมึกได้เยอะส่วนบอดี้ตรงนี้ครับมันจะอ้วนหน่อยนะครับแต่มันไม่ได้อ้วนเท่ากับผู้กันม็อบนะแล้วก็ส่วนปลายมันจะมีความคมแล้วก็เล็กพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมผู้กันคาลิกราฟีมันเวอร์สไทล์มากๆมันสามารถเป็นผู้กันทั้งเป็นผู้กันแบนได้ถ้าเอียงมุมหน่อยแล้วก็เป็นผู้กันแบบผู้กันกลมเล็กๆเลยเมื่อเราตั้งชันขึ้นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นผู้กันที่ผมถนัดแล้วก็จากที่ผมสังเกตมาตอนที่ไปแสดงงานที่อิตาลีก็จะเห็นศิลปินยุโรปหลายๆคนเลือกใช้ผู้กันคาลิกราฟีนี้ซะเยอะนะครับผู้กันแบนอีกประเภทหนึ่งที่ผมชอบใช้มากๆก็จะเป็นผู้กันญี่ปุ่นชื่อมันเรียกว่าเวนปิสึนะครับมันคือการที่เอาผู้กันกลมมาต่อกันนะครับลักษณะของมันจะมีวอลลุ่มหรือว่าความหนาของขนค่อนข้างหนามันทำให้อมน้ำได้เยอะนะครับแล้วด้วยความที่มันเป็นสรีระของผู้กันกลมมาต่อกันมันจะทำให้ฝีแปรงเวลาระบายแล้วครับตรงขอบฝีแปรงมันไม่ได้คมเท่ากันกับผู้กันฮาคิหรือว่าผู้กันแบนประเภทอื่นๆนะครับอันนี้มันจะมีความมนอยู่หน่อยๆอันนี้โดยส่วนตัวผมชอบมากๆเพราะฉะนั้นโดยสรุปการเลือกใช้งานระหว่างผู้กันแบนกับผู้กันกลมมันขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำขึ้นอยู่กับพื้นที่ทำงานถ้าพื้นที่ทำงานเรากว้างแล้วก็ใช้น้ำค่อนข้างเยอะให้เลือกใช้ผู้กันแบนเข้าไว้นะครับแต่ถ้าใครทำงานในรายละเอียดลงรายละเอียดเล็กๆพื้นที่เล็กๆหรือว่าใช้น้ำไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นเราสามารถใช้ผู้กันกลมได้วิธีการแบ่งประเภทผู้กันวิธีที่2ก็คือแบ่งตามประเภทของขนหลักๆจะมีอยู่2ประเภทก็คือขนสัตว์กับขนสังเคราะห์มันจะมีคุณสมบัติตรงข้ามกันซึ่งเราจะพูดถึง2คุณสมบัติก็คือ 1. stiffness หรือว่าการคืนตัวของผู้กันความเฟิร์มของขนอย่างที่2คุณสมบัติที่2ก็คือ absorption หรือว่าการอมน้ำนะครับขน2ประเภทนี้มันจะมีคุณสมบัติอยู่ด้านตรงข้ามกันก็คือผู้กันขนสัตว์อันนี้เป็นขนกระรอกมันจะอมน้ำได้เยอะมากแต่ว่า stiffness มันต่ำยกตัวอย่างเช่นเวลาเราระบายขนผู้กันถูกกดไปแล้วพอเรายกขึ้นบางทีขนผู้กันมันงอค้างไว้แบบนี้ก็มีนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะของขนสัตว์โดยทั่วไปก็คืออมน้ำเยอะแต่ว่า stiffness ต่ำจะมีคุณสมบัติตรงข้ามกันกับขนสังเคราะห์ที่ stiffness สูงมากเมื่อขนผู้กันผิดรูปยกขึ้นมามันจะคืนตัวทันทีแต่ว่ามันมีการอมน้ำได้น้อยกว่านะครับยังไงก็ตามในรายละเอียดของขนทั้ง2ประเภทมันก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีกยกตัวอย่างเช่นอันนี้ที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่ามันเป็นขนกระรอกที่มันมีคุณสมบัติที่อมน้ำเยอะแต่ stiffness ต่ำแต่กลับกันมันก็จะมีขนอีกประเภทหนึ่งที่เป็นหนึ่งในขนที่แพงที่สุดนะครับตรงด้ามมันจะเขียนว่าโคลินสกี้คือขนที่ได้จากตัววีเซลซึ่งตัววีเซลเนี้ยจะต้องเป็นสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในไซบีเรียหรือว่าจีนตอนเหนือนะครับคุณสมบัติของขนโคลินสกี้อันเนี้ยก็คือมันอมน้ำได้เยอะแล้วมันมี stiffness ที่สูง
นะครับประกอบกับว่ามันมีปลายของขนที่มันคมเพราะฉะนั้นมันจะมีความหลากหลายในการใช้งานรวมทั้งความทนทานของประเภทของขนน่ะมากกว่าพวกขนกระรอกซึ่งปัจจัยที่ทำให้ผู้กันขนโคลินสกี้อันเนี้ยราคาค่อนข้างสูงเพราะว่าดีมานด์ที่อยู่ในตลาดมีความต้องการสูงรวมไปถึงบางประเทศเขามีการรณรงค์ในการใช้ animal productนะครับการผลิตมันก็จะมีลดน้อยลงแต่สวนทางกันกับความต้องการในตลาดแล้วก็ในรายละเอียดโคลินสกี้ในแต่ละฤดูโคลินสกี้ในแต่ละผู้ผลิตมันก็มีคุณภาพไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมได้มาจากร้านพิกเมนต์ที่โตเกียวนอกจากขนกระรอกขนโคลินสกี้ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ขนสัตว์มันก็จะแบ่งประเภทแยกย่อยไปอีกมันก็จะทำให้คุณสมบัตินั้นแตกต่างกันออกไปนะครับมันก็จะมีขนกระต่ายบ้างมีขนวัวขนม้าขนหมาป่าขนกระรอกบินอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของขนสัตว์สำหรับขนสังเคราะห์มันก็จะมีแยกย่อยไปอีกเช่นเดียวกันเดี๋ยวนี้มันมีความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผู้ผลิตเขาคิดค้นวัสดุที่มันเป็นขนสังเคราะห์เพื่อทำเลียนแบบขนสัตว์นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่าง2ด้ามนี้มันมีความอ่อนนุ่มมากขึ้นมันอมน้ำได้มากขึ้นแน่นอนมันไม่ได้เหมือนขนสัตว์แท้หรอกแต่ว่ามันเพิ่มทางเลือกในการใช้งานมากขึ้นนะครับประกอบกับว่าขนสังเคราะห์ที่ทำเลียนแบบขนสัตว์ประเภทนี้มันจะมีราคาที่ถูกกว่าขนสัตว์แท้เพราะฉะนั้นถ้าบางคนอยากจะได้ขนสัตว์แต่ว่าบัดเจ็ตเราอาจจะไม่สะดวกเราสามารถมองขนสังเคราะห์ที่เป็นขนเลียนแบบขนสัตว์เป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแบ่งประเภทผู้กันในแบบที่2หลังจากที่เราแบ่งประเภทขนผู้กันเป็น2ประเภทคือขนสัตว์กับขนสังเคราะห์ไปแล้วถัดมาจะเป็นเรื่องของขนาดผู้กันที่หลายๆคนที่มาเรียนกับผมถามเยอะมากว่าควรจะซื้อผู้กันเบอร์อะไรดีซึ่งผมตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าผมไม่มีเบอร์กำหนดให้ว่าแต่ละคนควรจะซื้อเบอร์อะไรเหตุผลเพราะว่าเบอร์เดียวกันบางยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับหรือว่าบางทีพื้นที่ทำงานของแต่ละคนไม่เหมือนกันอีกยกตัวอย่างเช่นถ้าใครที่คุ้นเคยกับการทำงานพื้นที่ขนาด A4 ไม่แน่เบอร์6อาจจะเป็นเบอร์ที่ใหญ่แล้วสำหรับเขาแต่อย่างผมเองผมทำงานตั้งแต่ขนาด Imperial เต็มแผ่นไปจนถึงเป็นเมตรเพราะฉะนั้นผู้กันเบอร์6มันอาจจะเล็กเกินไปสำหรับผมด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีตัวเลขกำหนดตายตัวว่าแต่ละคนจะต้องซื้อผู้กันเบอร์อะไรแต่ผมให้หลักการไปง่ายๆว่าให้มีเล็กกลางและใหญ่ถ้าเอาไปเทียบกับเบอร์แล้วให้เลือกซื้อสคิปเบอร์ข้ามเบอร์นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าผมมีผู้กันเบอร์2เบอร์3ไม่จำเป็นเลยเบอร์4อาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำอาจจะข้าม2เบอร์นะครับเพื่อที่เราจะได้ผู้กันเบอร์เล็กและถัดมาเป็นกลางแล้วก็เป็นเบอร์ใหญ่เล็กกลางใหญ่ของแต่ละคนเราไม่สามารถรู้ได้อย่างผมเองกว่าจะได้เซตนี้ขึ้นมามันก็ผ่านประสบการณ์ที่เราลองทำงานที่ขนาดหลากหลายบางทีเราอาจจะไม่ได้ทำงานอยู่ขนาดเดียวซ้ำๆเดิมบางทีเราอาจจะเปลี่ยนขนาดเราก็ต้องลองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนวิธีการของอุปกรณ์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือสีก็คือสุดท้ายมันกลับมาที่การที่เราจะรู้ได้ว่าพวกอุปกรณ์นั้นๆหรือผู้กันที่เราชอบมากๆมันคือผู้กันประเภทไหนขนาดเท่าไหร่ขนสัตว์แบบไหนมันก็ต้องลองนะครับแต่ตอนนี้เราจะลองอย่างมีประสบการณ์ประมาณนึงด้วยความรู้พื้นฐานคร่าวๆตรงนี้ดีกว่าเหมือนผมแต่ก่อนที่ไปซื้อมาเพื่อมาลองเราก็ใช้เวลาอยู่หลายปีมากแล้วใช้ซับพอสมควรในการที่ซื้อแล้วมาลองบางผู้กันใช้แป๊บเดียวแล้วมันไม่ถูกจริตมันไม่ถูกประเภทกับเทคนิคของเรากับพื้นที่ที่เราทำงานก็มีโละไปเยอะมากๆนะครับก็อันนี้จะเป็นเรื่องราวความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับผู้กันจะเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะเสริมให้ก็คือเรื่อง material care นะครับสำหรับผู้กันเองผมเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการรักษาอุปกรณ์มากๆในเรื่องของผู้กันมันจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่มันเกี่ยวข้องอยู่นะครับเรื่องที่1ก็คือเวลาเราจะใช้งานอย่างขนผู้กันมันจะแห้งๆอยู่มันเหมือนผมของเราถ้าผมของเราแล้วเราเอามือไปขยำไปกดมันก็จะแตกหักได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าก่อนที่จะวาดสีน้ำทุกครั้งนะเราควรจะต้องวอร์มผู้กันก่อนวิธีการวอร์มผู้กันก็คือเราเอาผู้กันแห้งๆนี่แหละไปจุ่มในกระบอกน้ำกดไปที่ก้นเบาๆนะครับกดจนมันไม่มีฟองอากาศออกมาฟองอากาศ
มันหมายถึงว่ามันยังมีพื้นที่ที่แห้งๆอยู่นะครับการที่เรากดไปเรื่อยๆกดเบาๆจนมันไม่มีฟองอากาศแล้วหมายถึงว่าน้ำได้เข้าไปหล่อเลี้ยงขนของผู้กันหมายถึงว่าขนของผู้กันของเรานุ่มพร้อมใช้แล้วหลังจากที่เราวอร์มผู้กันเสร็จเรียบร้อยหรือทุกครั้งที่เราวาดรูปแล้วอยากจะพักผู้กันนะครับผมแนะนำว่าให้เลี่ยงในการจุ่มผู้กันไว้แบบนี้เพราะว่าขนผู้กันมันนุ่มแล้วมันแช่อยู่ในน้ำมันยิ่งนิ่มเข้าไปอีกแล้วมันต้องมารองรับน้ำหนักของด้ามทั้งหมดไปครับทิ้งไว้แบบนี้สักประมาณ10นาที15นาทีปลายมันจะเสียผมไม่แนะนำเลยนะครับเมื่อใช้เสร็จเราเอาผู้กันของเราออกมาพักไว้ข้างนอกวางนอนเอาไว้นะครับอันนี้คือเรื่องแรกสำหรับการรักษาผู้กันของเราเรื่องถัดมาก็คือการใช้งานพยายามหลีกเลี่ยงการกดผู้กันแรงๆหรือว่าไปขยี้ผู้กันแรงๆนะครับแน่นอนเดี๋ยวขนมันก็จะแตกขนมันก็จะหักอีกมันอ่อนนุ่มแค่ไหนแต่ถ้าเราแบบมือหนักๆไปกดเลยเนี่ยเดี๋ยวผู้กันมันก็จะเสียหายได้ง่ายเช่นเดียวกันอย่างสุดท้ายก็คือเมื่อเราใช้งานเสร็จให้เราล้างผู้กันให้สะอาดนะครับเมื่อล้างสะอาดแล้วบางทีใช้สบู่เฉพาะเพื่อที่จะรักษาประเภทของขนนั้นๆผมใช้ผู้กันขนสัตว์เป็นหลักเพราะฉะนั้นมันก็จะมีขั้นตอนเพิ่มเติมเข้ามาเล็กน้อยในการดูแลขนของผู้กันขนสัตว์อันนี้นะครับนอกจากที่เราล้างให้สะอาดแล้วเรียบร้อยผมจะใช้สบู่ของ Escoda ซึ่งสบู่ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนคอนดิชเนอร์ด้วยเพื่อให้ขนมันชุ่มชื้นนะครับผมก็จะล้างให้สะอาดแล้วก็ใช้สบู่นี้ล้างสักประมาณครึ่งนาทีหรือว่านาทีเพื่อให้ขนมันนุ่มหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็ล้างออกหลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วการจัดเก็บเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆว่าจะทำให้ผู้กันของเราเนี่ยแหละมันจะอยู่กับเราไปนานแค่ไหนนะครับวิธีการจัดเก็บที่ดีที่สุดคือใช้แฮงเกอร์แบบนี้อย่างที่ผมเกริ่นไปในส่วนต้นที่พูดถึงปลอกหุ้มผู้กันตรงนี้ครับแล้วในเนี้ยมันมีกาวอยู่ถ้าสมมุติว่าเราล้างเสร็จขนผู้กันมันยังเปียกอยู่แล้วเราไปวางให้ขนมันอยู่ด้านบนแบบนี้มันหมายถึงว่าความชื้นหรือน้ำมันก็จะสะสมอยู่ในปลอกหุ้มตรงนี้มันก็จะทำให้กาวข้างในเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือการที่ทำให้ผู้กันมันห้อยหัวลงอันเนี้ยผมประยุกต์มาจากราวแขวนผู้กันจีนถ้าใครไม่มีสามารถหาไม้หนีบผ้าแล้วก็หนีบคลิปไว้ก็ได้นะครับอันเนี้ยอาจจะต้องหาวิธีการที่เหมาะสมกับตัวเองนิดนึงแต่ว่าเพื่อให้ผู้กันมันเอาหัวลงนะครับน้ำมันก็จะลงด้านล่างแล้วก็ระเหยออกมันจะไม่ได้ค้างอยู่ในตัวปลอกหุ้มนะครับแน่นอนผมเข้าใจว่าวิธีการนี้มันไม่ได้สะดวกสำหรับทุกคนนะครับหรือว่าเราอาจจะไม่ได้มีพื้นที่มากขนาดนั้นอย่างน้อยๆให้วางนอนเอาไว้นะครับเมื่อมันแห้งสนิทผู้กันต้องแห้งสนิทจริงๆนะเราค่อยจัดเก็บใส่กระบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่างผมเองทุกๆครั้งที่สอนเสร็จหรือว่าวาดเสร็จผมก็จะล้างให้สะอาดแล้วก็จะมาแขวนตรงนี้แต่ว่าสำหรับผู้กันที่ใช้สอนผมไม่สามารถแขวนได้ทั้งหมดตรงนี้เนาะผมก็วางผึ่งเอาไว้ในแนวราบนะครับเมื่อแห้งสนิทเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเก็บใส่กระบอกแบบนี้อันนี้เป็นเรื่องราวของ material care หรือว่าการรักษาผู้กันของเราให้อยู่กับเราไปนานๆทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้กันสีน้ำโดยพื้นฐานเพื่อให้แต่ละคนสามารถเลือกซื้อเลือกใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของตัวเราเองได้ถ้าใครอยากจะได้คำแนะนำเพิ่มเติมบางคนมีเทคนิคแบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะต้องเลือกใช้ผู้กันประเภทไหนให้เหมาะกับงานของเราหรือว่ารายละเอียดอื่นๆหรือเรื่องอื่นๆที่ผมสามารถซัพพอร์ตได้ก็สามารถทักผมมาในช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะครับส่วนถ้าใครอยากจะเรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับสีน้ำอยากจะมีพื้นฐานสีน้ำที่มั่นคงแข็งแรงเพื่อนำไปใช้อย่างสบายใจผมแนะนำ01 The Nature Watercolor เป็นคอร์สสีน้ำที่จะสอนพื้นฐานเกี่ยวกับสีน้ำทั้งหมดรวมทั้งการประยุกต์ใช้ในแบบของแต่ละคนอย่างสบายใจนะครับแล้วก็ผมเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับกระบวนการกับ practice ของผู้เรียนเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ผู้กันเหล่านี้ในการสอนด้วยนะครับทุกๆคนจะมีโอกาสเลือกใช้ผู้กันที่ผมเตรียมมาในวันนี้ทั้งหมดในคอร์สนั้นๆเพื่อให้แต่ละคนได้เจอได้ลองผู้กันที่มันเหมาะมือกับตัวเองเหมาะกับเทคนิคของตัวเองนะครับแล้วพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะสีน้ำแล้วก็ชีวิตในคลิปต่อๆไปกันครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ